มันน่าจะเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ก็เลยไม่ทำไอ้ความเป็นจริงคำของพระท่านทำท่านพูดไว้มีเหตุผลทุกอย่างมีเหตุผลทุกอย่างไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นของมันไปได้แปลกเหมือนกันเนี่ยแปลกเหมือนกันขั้นแรกอันประมาณไปนั่งรับตาท่านี้ก็ไม่เชื่อแล้วนั่งรับตาไม่เห็นมันจะเกิดประโยชน์อะไรมันดับตาไปหมดเลยนอกจากนั้นไปเดินจงกรมเดินไปต้นไม้ต้นนี้เดินไปต้นนั้นเดินไปเดินไปเดินมาขี้เกียจเดินทำไมเดินไปสบายมันได้ประโยชน์อย่างนี้มันคิดแต่การจริงการเดินจงกรมนี่มันมีประโยชน์มากการนั่งสมาธินี่มันจะมีประโยชน์มากแต่จริตของคนเราบางคนแรงในการเดินจงกรมบางคนแรงในการนั่งจริตของท่านเป็นเตยกันอยู่แต่เราจะพึ่งกันไม่ได้จะนั่งสมาธิอย่างเดียวไม่ได้เดินจงกรมอย่างเดียวก็พอที่ท่านสอนว่าอิริยาบถสี่การยืนการเดินการนั่งการนอนคนเรามันอาศัยอิริยาบถอย่างนี้อยู่จนว่ามันจะแรงไปที่ว่ายืนเดินนั่งนอนอะไรไปทางนั้นแต่แรงนี้หรือมันช้ามันเร็วมันค่อยๆเข้ากันไปในตัวของมันอย่างเราวันหนึ่งคนเดินกี่ชั่วโมงนั่งกี่ชั่วโมงนอนกี่ชั่วโมงเท่าไรก็ช่างมันจะต้องจับจุดเข้าก็เป็นการยืนการเดินการนั่งการนอนเสมอการยืนเดินนั่งนอนนี่ให้เสมอกันท่านบอกไว้ในธรรมะอิริยาการปฏิบัติให้มันสม่ำเสมอกันให้อิริยาบถเสมอกันอิริยาบถคืออะไรคือการยืนการเดินการนั่งการนอนให้มันเสมอคิดไม่ออกเลยให้มันเสมอนี่นั่นก็คงจะว่านอน2 ชั่วโมงก็ยืน2 ชั่วโมงนั่งก็2 ชั่วโมงนะคงจะไปแบบนี้แหละนะอันตนาก็มาทำดูกันมันไปไม่ไหวมันไปไม่ไหวถ้าไม่ไหวแน่นอนเลยจะยืน2 ชั่วโมงหรือนั่งก็2 ชั่วโมงเดินก็2 ชั่วโมงนอน2 ชั่วโมงนี่เรียกว่าอิริยาบถมันเสมอกันอันนี้เราฟังผิดเหมือนกันฟังตามแบบมันผิดอิริยาบถเสมอนี้ปัญญาพูดถึงจิตของเราความรู้สึกของเราเท่านั้นไม่เป็นจะพูดทั่วไปคือทำจิตของเราเกิดปัญญาแล้วให้มันมีปัญญาให้มันสว่างเอาความรู้หรือปัญญาของเรานั้นแม้เราจะอยู่อิริยาบถยืนหรือเดินนั่งนอนรู้อยู่เสมอรู้อยู่เสมอเข้าใจอยู่เสมอในอารมณ์อะไรต่างๆแม้ฉันจะยืนอยู่แต่ข้างจะนอนก็ตามจะเดินหรือจะยืนก็ช่างเนี่ยฉันจะรู้อารมณ์อยู่เสมอกันว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มันจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นไอ้การพูดอย่างนี้ก็เป็นไปความรู้สึกก็รู้อย่างนั้นเป็นไปไอ้จิตใจก็ย่อมไปเป็นอย่างนั้นเมื่อถูกอารมณ์เมื่อไรก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลาอยู่อย่างนั้นจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันมีความเห็นอยู่อย่างนั้นเมื่อเรามันจะรักหรือมันจะเกลียดมันก็ยังไม่ทิ้งปฏิปทาของมันรู้ของมันอยู่ไม่ความไม่ความถ้าเรามาเพ่งถึงจิตเป็นปฏิปทาให้สม่ำเสมอกันถ้าความสม่ำเสมอคือมันปล่อยวางสม่ำเสมอกันสม่ำเสมอกันอย่างเดียวมันปล่อยวางสม่ำเสมอกันเมื่อหากว่ามันไม่อารมณ์ที่ดีตามสมมติของเขามันก็ยังไม่ดีตัวของมันเมื่อมันรู้อารมณ์ที่ชั่วมันก็ยังไม่ดีตัวของมันไม่รู้ในความชั่วไม่รู้ในความดีสมมติทั้งหลายเหล่านี้มันจะตรงไปของมันอยู่เรื่อยๆอิริยาบถนี้เอาเสมอได้ถ้ามันไม่เสมอตัดให้มันเสมอได้ถ้าพูดถึงภายในไม่พูดถึงภายนอกพูดถึงเรื่องจิตใจพูดถึงความรู้สึกทีนี้คนเรานะถ้าว่าอิริยาบถ
จิตใจมันสม่ำเสมอกันนะมันจะถูกสรรเสริญมันก็อยู่แค่นั้นนี่มันจะถูกนินทามันอยู่แค่นั้นมันไม่ขึ้นมันไม่วิ่งลงมันอยู่อย่างนี้ก็เพราะอะไรมันรู้อันตรายรู้อุปสรรคในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เห็นโทษในการสรรเสริญเห็นโทษในการนินทาเสมอกันแล้วเรียกว่ามันเสมอกันแล้วอย่างนี้อันนี้เรียกว่าไอ้ความรู้สึกทางในมองดูด้านในไม่มองดูด้านนอกเนี่ยอารมณ์ทั้งหลายนั่นเนี่ยถ้าเราฟังธรรมดานะถ้าอารมณ์ที่ดีจิตของเราก็ดีด้วยเนี่ยเราจะเห็นพร้อมกันอารมณ์ที่ไม่ดีจิตของเราก็ดีไม่ชอบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่เลยไอเดียบทมันไม่สม่ำเสมอกันแล้วมันสม่ำเสมอแต่ว่ามันรู้อารมณ์ว่ามันยึดดีก็รู้มันยึดชั่วก็รู้จักนี่ก็ยังดีกว่าแล้วเดียบทนี้มันสม่ำเสมอแต่มันวางไม่ได้แต่ว่ามันรู้สม่ำเสมอยึดมันดีก็รู้จักเจ้าของยึดมันชั่วก็รู้จักเจ้าของไอ้ความยึดตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่หนทางก็รู้อยู่เนี่ยเข้าใจอย่างนี้แต่ว่ามันทำยังไม่ได้แค่50%เนี่ยหรือ70%เนี่ยนะมันไม่มีการปล่อยวางแต่มันรู้ว่าจะปล่อยวางตรงนี้มันจะสงบแล้วเมื่อเราพยายามทำไปเนี่ยเห็นโทษในอารมณ์ที่ว่ามันชอบใจหรือว่ามันไม่ชอบใจหรือเห็นโทษในสรรเสริญเห็นโทษในการนินทาสม่ำเสมอทั้งนั้นมันมีอะไรแปลกกันนินทามันก็สม่ำเสมอกันสรรเสริญก็สม่ำเสมอกันเมื่อพูดถึงจิตคนในโลกนี่นะถ้านินทาก็ได้ไม่ได้ดีหัวใจเราถ้าถูกสรรเสริญเนี่ยโอ้ยมันขึ้นเส้นมันเป็นอย่างนี้ตามธรรมชาติของมันเมื่อมันรู้ตามความจริงซะแล้วนั่นน่ะอารมณ์ที่เขานินทานั่นมันก็มีโทษอารมณ์ที่เขาสรรเสริญนั่นมันก็มีโทษจิตในสรรเสริญมันก็มีโทษจิตในการนินทามันก็มีโทษเนี่ยมันเป็นโทษทั้งนั้นถ้าเราต้องหมายมั่นมันอย่างนั้นเมื่อความรู้อย่างนี้เกิดขึ้นมานั้นมันก็จะรู้สึกอารมณ์ถ้าไปหมายมั่นมันก็เป็นทุกข์จริงๆมันทุกข์ให้เห็นถ้าไปยึดดียึดชั่วจริงๆมันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นความทุกข์นั้นได้ในความยึดทั้งหลายนั้นมันเป็นเหตุที่เราไปทุกข์ไอ้ชั่วก็จะทุกข์ดีก็จะทุกข์จับให้แน่นอย่างนี้เราเห็นโทษมันแล้วทำไมเห็นโทษมันเพราะเราเคยยึดมันมาเคยแต่ทุกข์มันมาอย่างนี้จึงเห็นโทษมันไม่มีสุขที่นี่ต้องหาทางปล่อยมันจะไปตรงไหนน้อเนี่ยทางปล่อยในทางพุทธศาสนาแบบอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเราฟังไม่จบเรื่องอย่าไปยึดมั่นถือมั่นคือถ้าไม่ยึดอยู่จะใหญ่มั่นเอานี่ซะดีอย่างไฟฉายนี่คืออะไรไฟฉายนี่ไปยึดมันมาซะเราจะมาดูโอ้ไฟฉายเราก็วางมันจะไปมั่นนี่ยึดแบบนี้ถ้าหากว่าเราไม่ยึดเราจะทำอะไรไหมจะเดินจงกรมก็ไม่ได้จะทำไม่ต้องยึดซะก่อนครั้งแรกมันเป็นปัญหาก็ว่าแต่ว่าต่อไปมันเป็นบารมีอย่างอยากมานี่ชาคโรจะมาวัดประพงก็ต้องอยากมาก่อนถ้าชาคโรไม่รู้สึกว่าอยากมาแล้วก็ไม่ได้มาแล้วโยมก็ไม่ได้มากันใครๆก็มีความอยากจะมานี่จริงมานี่คือมาด้วยความอยากเนี่ยเมื่อความอยากขึ้นมาจากยายึดมั่นคือมาแล้วก็กลับนี่คืออะไรสงสัยเดี๋ยวจะยึดขึ้นมายึดขึ้นอันนี้มันไฟฉายแล้วนี่นะแล้วก็วางเนี่ยนี่แหละยึดแต่ว่าไม่ให้มั่นปล่อยวางรู้แล้วปล่อยวางพูดง่ายๆก็เดี๋ยวรู้แล้วปล่อยวางจับมาดูรู้แล้วปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางขึ้นได้
อันนี้เขาสมมติว่ามันดีอันนี้เขาสมมติว่ามันไม่ดีรู้แล้วก็ปล่อยทั้งดีทั้งชั่วรู้หมดแต่ว่าปล่อยไม่ได้ทำในความโง่ไม่ได้ยึดเกี่ยวกับโง่ยึดเกี่ยวกับปัญญาอย่างนี้อันนี้วิญญาณบทนี้เสมอได้ต้องเสมอได้อย่างนี้วิญญาณบทนี้เสมอได้คือจิตมันเป็นทำจิตให้รู้ทำจิตให้เกิดปัญญาเมื่อจิตมีปัญญาแล้วอะไรมันจะเหนือสุดกว่านั้นอีกแล้วใจที่ยึดมามันจะยึดไม่มีโทษยึดขึ้นมามันไม่มั่นยึดดูแล้วรู้แล้วก็วางอารมณ์เกิดมาทางหูเรารู้ว่าอันนี้โลกเขาว่ามันดีเนี่ยมันก็วางโลกเขาว่ามันไม่ดีนี่มันก็วางมันรู้ดีรู้ชั่วไอ้คนที่ไม่รู้ดีรู้ชั่วไปยึดทั้งดีทั้งชั่วมันทุกข์แหละคนรู้ดีรู้ชั่วเป็นต้นนะไม่ได้ยึดในความดีไม่ได้ยึดในความชั่วคนที่ยึดในความดีในความชั่วนั้นตัวเดียวนั่นคือคนไม่รู้ดีรู้ชั่วถ้าทางที่เรียกว่าเราทำอะไรนะตลอดที่ว่าเราอยู่ไปนี้เราอยู่ไปเพื่อประโยชน์อะไรเราทำงานอันนี้เราทำงานเพื่อต้องการอะไรแต่โลกเขาทำงานอันนี้ต้องการอันนั้นเขาว่าคงไม่มีผลถ้าสอนยิ่งไปกว่านั้นอีกทำงานอันนี้ทำอะไรไม่ต้องการอะไรทำงานไม่ต้องการอะไรโลกเขาต้องทำงานอันนี้เพื่อต้องการอันนั้นทำงานอันนั้นเพื่อต้องการอันนี้มีผลอย่างนี้ชาวโลกีครับพระพุทธองค์สอนว่าทำงานเพื่อทำงานไม่ต้องการอะไรถ้าคนเราทำงานต้องการอะไรอยู่ในจิตทุกข์ลองไม่ได้พอนั่งทุกข์จะมีให้ต้องการความสุขคนนั่งอยู่นั้นจะตัดความอยากทุกข์เลยลองดูสินี่มันละเอียดกว่ากันอย่างนี้คือทำเลื่อปล่อยวางเนี่ยมีปัญหาถามในพระเจ้าถามว่าพราหมณ์เขาบูชายันเขาก็ต้องการสิ่งที่เขาปรารถนานั้นอยู่อย่างนั้นการกระทำเช่นนั้นของพราหมณ์นั้นยังมีคนทุกข์เพราะเขามีความปรารถนาอยู่จริงครับเนี่ยอันนี้ทางเลือกเราทำปรารถนาอันนี้เป็นอย่างนั้นทำไปไม่ได้ทำจนกว่าที่เรียกว่าไม่ปรารถนาอะไรแล้วทำเพื่อปล่อยวางแต่ก็ทำไปอันนี้ทำนี่มันจึงเป็นปัจจตังมันอยู่ลุกขึ้นอย่างนี้คนเราจะทำนี่เพื่ออะไรเพื่อต้องการนิพพานนั่นแหละไม่ได้นิพพานไม่มีเนี่ยต้องการอย่างนี้เพื่อให้มีความสงบจะเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ถูกเหมือนกันจะทำเราไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นมันจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรถ้าเป็นอะไรก็ทุกข์เป็นอะไรทำงานไม่เป็นอะไรนั่นแต่ทำจิตให้ว่างแต่การก็ทำมันมีอยู่ไอ้ความว่างในตอนนี้ฟังพูดให้คนฟังไม่รู้เรื่องแต่คนทำไปจะรู้จักความว่างมีประโยชน์ไม่ใช่ว่ามันว่างในสิ่งที่ว่ามันไม่มีมันว่างในสิ่งที่มันมีอยู่เช่นไฟฉายนี่เนี่ยมันไม่ว่างเราเห็นไฟฉายเนี่ยมันว่างเพราะมีไฟฉายนี่เป็นต้นเป็นเหตุให้มีว่างไม่ใช่ว่ามองดูขนาดนั้นไม่มีอะไรเลยมันว่างไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นคนฟังความว่างนี่ก็ไม่ได้ออกเหมือนกันก็เคยจะรู้จักดังนั้นต้องเข้าใจความว่างในของที่มีอยู่ไม่ใช่แต่ความว่างในของที่ไม่มีเอาสิลองดูสิ
อย่างนี้นี่ก็ถ้าหากว่าใครยังมีความปรารถนาอยู่อย่างตามที่บูชายันทำทำไมถึงบูชายันเขาต้องการอะไรอันหนึ่งอยู่ผมเป็นประโยชน์มาถึงกราบพระโอ้ยหลวงพ่อผมลดน้ำทำไมลดทำไมต้องการดูดีจริงดีเนี่ยมันเจ็บไปไข้นั่นแหละมันไม่พ้นทุกข์เลยมันต้องการอย่างนั้นอยู่ที่นี่ต้องการจะมันมีเหตุผลทางโลกเขาต้องการมีเหตุผลทำอันนี้เพื่อนั้นทำอันนั้นเพื่อนั้นในทางพุทธศาสนาทำไม่มีเพื่ออะไรทำมีเพื่ออะไรหมดทางโลกก็ทำงานทำอะไรด้วยมันมีเหตุผลแล้วพระองค์ทรงสอนว่าให้นอกเหตุเหนือผลจะทำอะไรปัญญาของท่านให้นอกเหตุเหนือผลให้นอกเกิดเหนือตายไปนอกสุขเหนือทุกข์ไปเราคิดไปตามสินะเราพิจารณาไปตามนี้เรามีที่อยู่คนเรามีที่อยู่รู้จักว่าตัวเองมีที่อยู่ไม่มีที่อยู่ไม่รู้จักที่อยู่เพราะเราไม่เคยอยู่ในภพอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นเป็นภพถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยก็เรียกว่าไม่รู้จะทำอะไรทุกเมื่อโยมก็ไปปฏิภาณโยมมันอยากไปเราไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรบนหลังคาเนี่ยกับพื้นใช่ไหมที่สุดของบนคือหลังคาที่สุดของล่างคือพื้นอันนั้นมันพบของบนเนี่ยอันนี้มันพบของล่างระยะที่พบทั้งสองนี่มันต่อกันบางว่าคนไม่รู้จักไม่มีที่อยู่อย่างนั้นจึงไม่รู้จักที่ว่างไม่เป็นที่อยู่ของคนเนี่ยอยู่ตรงที่มันเป็นบนหลังคามีที่อยู่ลงมาข้างล่างก็มีที่อยู่ระยะนี้ไม่มีอยู่ไม่มีที่อยู่มันว่างที่ไม่มีพบเนี่ยเราก็รู้จักว่ามันมีพบแต่ไม่มีที่อยู่ของเราไอ้ที่ไม่มีพบเนี่ยเรียกว่ามันว่างตัดเรียกว่าพระนิพพานมันว่างถอยหลังไม่ไปกลัวจะไม่เห็นลูกกลัวจะไม่เห็นหลานกลัวจะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเนี่ยนะอย่างนั้นต้องจึงให้พรญาติโยมว่าอายุวันโนสุขังพลังนะโยมดีใจสาธุจะอายุหลายวันนะผ่องใสมีความสุขมากๆและมีพลังหลายๆมีคนชอบใจจะพูดว่าไม่มีอะไรแล้วเลิกเลยเราต้องเอาแล้วเนี่ยคนมาจุดอยู่ในภพอย่างนั้นบอกตรงนั้นไปหนึ่งไม่ไปไม่มีที่อยู่ละอายุวันโนสุขังพลังดีแล้วอายุมันยืนนานเนี่ยวันโนมีวันนะผิวพรรณสวยงามมีความสุขมากๆมีอายุยืนคนอายุยืนมีผิวพรรณดีไหมสวยดีไหมคนอายุหลายมีพลังมากๆดีไหมคนอายุมากๆมีความสุขมากๆดีไหมอายุวันโนสุขังพลังสาธุดีใจกันตรงนั้นทั้งพระราเลยอายุวันโนสุขังพลังเนี่ยดีใจนี่แหละมันติดอยู่ในภพเนี่ยอย่างนั้นพระบูชายันเพื่อต้องการอะไรเขาจึงบูชายันเพื่อต้องการสิ่งที่เขาปรารถนาเขาจึงบูชายันของเขาอันนี้เหมือนกันที่เรามาปฏิบัตินี้ไม่ต้องบูชายันคือไม่ต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรถ้าต้องการอะไรมันก็มีอะไรอยู่คือทำให้ว่ามันสงบมันจบเรื่องของมันแต่พูดให้ฟังอย่างนี้ก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้วอยากจะมาเกิดอีก
อันนั้นอีกสารพัดอย่างเนี่ยนั่นพวกปฏิบัติทั้งหลายอุบาสกนี่แหละอุบาสกพอโตพอรู้ทั้งหลายแบบนี้อุบาสกก็ไปใกล้พระความรู้ก็ไปใกล้พระไอ้ความเห็นก็ไปใกล้พระเป็นสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายาปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนให้เข้าไปใกล้พระใกล้พระก็คือใกล้พระพุทธเจ้าคือใกล้ธรรมะของท่านนั่นแหละใครใกล้ธรรมะก็ได้ใกล้พระพุทธเจ้านะอันนั้นให้ท่านทำไม่มากให้ท่านเจริญไม่มากใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะเราก็นึกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามาโปรดข้าพเจ้าไปแล้วพระพุทธเจ้าไปแล้วพระพุทธเจ้าคือธรรมะคือจักรธรรมนี่ไม่ได้เรื่องบางคนเป็นออกปากบ่นมาถ้าเราเกิดทันพระพุทธเจ้าเราก็จะตายเหมือนกันแหละนะไอ้ความโง่มันดูออกมาอย่างนั้นพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ตัวนี้ใครบาปเป็นอย่างนี้ผ่านพระพุทธเจ้าคือจักรธรรมจักรธรรมมันจะจริงอยู่อย่างนั้นใครจะเกิดมาก็มีอยู่อย่างนั้นใครจะตายไปก็มีอย่างนั้นจักรธรรมนี่ไม่สูญไปจากโลกเป็นอย่างนั้นมีอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะเกิดมาก็มีไม่เกิดมาก็มีใครจะรู้ก็มีไม่รู้ก็มีอยู่อันนั้นมันมีอยู่อย่างนั้นฉะนั้นจึงหาลองใกล้พระพุทธเจ้าใกล้พระพุทธเจ้าเราน้อมเข้าไปโอปันิโกน้อมเข้ามาให้เราเข้าไปถึงธรรมะเมื่อได้ถึงธรรมะเราก็ถึงพระพุทธเจ้าเมื่อเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้ามันจะหายสงสัยทั้งหมดแล้วพระพุทธเจ้าคือธรรมะธรรมะก็คือพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ถ้าพูดง่ายๆอย่างครูชูก็อย่างชูแต่ก่อนเป็นครูเกิดมาครั้งแรกไม่เป็นครูหรอกเป็นนายชูมาเรียนวิชาของครูสอบได้ก็เรียกว่าไปบรรจุเป็นครูเขาเรียกว่าครูชูเป็นครูเพราะอะไรเพราะวิชาของครูจึงให้นายชูเป็นครูชูนะนี่ไม่เป็นนี้ถ้าว่าจะได้เป็นครูนั่นเฉพาะเรียนวิชาของครูวิชาครูที่นี่เป็นครูไม่เป็นครูเพราะวิชาของครูครูชูจะหนีไปมรณภาพไปแล้ววิชาของครูนี่ก็ยังมีอยู่ใครจะไปเรียนวิชาครูไปสอบวิชาครูนี่ได้เขายังเป็นครูอยู่คนนั้นก็ยังเป็นครูต่อไปวิชาของครูนั้นไม่เสียหายเป็นสัจธรรมยังมีอยู่ในโลกเหมือนสัจธรรมที่ทำให้พระพุทธองค์เป็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นจึงเป็นเหตุพระพุทธเจ้ายังมีอยู่อย่างนี้ฉะนั้นใครปฏิบัติไปจะเห็นธรรมะเห็นธรรมะเห็นพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้คนไม่รู้งั้นน่ะมองพระพุทธเจ้าไปตรงไหนก็ไม่รู้จักถ้าฉันเกิดพร้อมพระพุทธเจ้าฉันก็คงจะเป็นลูกศิษย์ไปได้นั่นแหละจับกันไปเลยนะพูดมาเลยก็โง่นี่อย่างนั้นอันนี้ให้เข้าใจเป็นจิตที่สำคัญมากและการปฏิบัติของเราเหมือนกันอย่าไปเข้าใจว่าเราภาษาแล้วก็ติดล็อกปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ไอ้ความชั่วมันพูดเดียวจะหนึ่งฆ่าคนไม่ได้ทำคำหนักที่สุดแล้วไอ้ความดีพูดอยู่ขนาดจิตเดียวจะนั่นไปได้แล้วมันได้ให้เข้าใจอย่างนี้จะไปเข้าใจว่าฉันบวชมานานมีจะภาวนาอย่างนี้อย่าไอ้ขณะที่มันถูกต้องเจอเราทำกรรมไอ้กรรมชั่วรูปเดียวเท่านั้นไอ้ทำกรรมหนักได้แล้วไอ้ความชั่วรูปเดียวยึดองค์ตัวของเรา
สาวกทุกองค์ท่านปฏิบัติมานานๆเมื่อมันเตรียมจะได้จะถึงมันขนาดเดียวเท่านั้นนี่อย่าไปประมาทอย่างนั้นของเล็กๆน้อยๆอย่าไปประมาทวิญญาบุตรที่เรามีอยู่นี่พยายามอย่างนั้นถึงจะไปอยู่กับพระเข้าใกล้พระแต่พิจารณาถึงจะรู้จักนะให้เข้าใจดีๆอะไรมั้งคืนนี้มันจะหลายทุ่มเหมือนกันมั้งคนฟังธรรมจะง่วงนอนก็มีนะพระพุทธเจ้าไม่เชื่อคนง่วงนอนฟังนะให้คนดื่มตาฟังดื่มใจฟังนะ